แล้วถ้าเธอรู้ว่าท่านรักเธอเธอหักหลังท่านได้ยังไงแกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางชลาฉันไม่เคยหักหลังท่านเธอเป็นชู้กับธนานี่แกอย่าคิดนะว่าตำรวจหาหลักฐานมัดตัวชู้ของแกไม่ได้แกก็เลยมาใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ฉันไม่ได้เลวอย่างแกถ้าอย่างนั้นก็สาบานสิมาสาบานต่อหน้ารูปท่านนี่เอาสิสาบานสิถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่สาบานฉันไม่จำเป็นต้องสาบานท่านรู้ว่าฉันรักท่านขนาดไหนถ้าเธอรักท่านรักท่านหนาก็สาบานซะสิสาบานเลยเพราะฉันเชื่อนะว่าตราบใดที่ตำรวจยังหาคนที่ฆ่าท่านไม่เจอท่านก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหนเพื่อรอดูคนที่มันฆ่าท่านได้รับกรรมไงพอออกไปจากบ้านฉันได้ละเธอคิดว่าคนที่หักหลังเจ้านายแล้วมาเป็นชู้กับเธอเนี่ยมันจะกล้าปกป้องเธอจากความผิดหรอคนที่แอบนอนกับเมียคนอื่นฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้รักใครจริงมันรักตัวเองขี้ขาดเห็นแก่ตัวมันไม่ได้รักเธอบอกให้หยุดเนี่ยถ้าเธอรักท่านนักท่านไหนที่เธอพูดเธอก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านตายยังไงแล้วคนดีๆคนที่ยิ่งใหญ่แบบท่านควรจะตายอย่างนั้นไหมควรไหมเธอยังมีโอกาสได้ตอบแทนท่านนะเชื่อฉันธนามันไม่ได้รักเธอมันรักตัวเองถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมามันเป็นคนแรกที่จะทิ้งเธอถ้าเธอกลัวที่จะต้องสู้คนเดียวคือบอกฉันได้ฉันจะช่วยเธอเองคิดดูดีๆนะสักวัน